ป้าเห็นคลิปจากต่างประเทศเขาเริ่มฮิตกรีกโยเกิร์ตที่เอามาใส่ผลไม้แบบนี้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะในเมืองไทยก็กำลังเริ่มจะฮิตดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาทำกันบ้างดีกว่าเริ่มต้นมาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะอุปกรณ์ทุกอย่างที่จะใช้ในการทำกรีกโยเกิร์ตต้องผ่านการลวกหรือต้มในน้ำเดือดก่อนนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นช้อนเป็นชามเป็นผ้าขาวบางต้องจับลวกหรือจับต้มให้หมดเลยนะวัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีนมจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่ชอบและอีกหนึ่งสิ่งที่จะต้องเตรียมไว้คือโยเกิร์ตจ้านำนมมา1 ลิตรใส่โยเกิร์ตลงไป1 กระป๋องถ้าใครใช้นม2 ลิตรก็ใช้โยเกิร์ต2 กระป๋องตัวนมป้าไม่ได้ต้มนะคะถ้าใครอยากต้มก็ต้มได้การต้มนมมันก็จะช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อแล้วเขาบอกว่าจะช่วยให้เนื้อโยเกิร์ตแน่นขึ้นด้วยแต่ว่าป้าก็ไม่เคยลองนะถ้าใครจะทำกินเองเหมือนป้าแบบนี้แล้วไม่ได้ต้มนมอุปกรณ์ทุกอย่างต้องสะอาดนะคะเมื่อใส่นมกับโยเกิร์ตลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันปิดฝาให้สนิทแล้วเก็บไว้ในที่มืด 20-24 ชั่วโมงป้าบางคนบอกว่าเก็บแค่10 ชั่วโมงเองเก็บแค่15 ชั่วโมงเองในจุดนี้เราสามารถปรับได้นะคะลองเทสดูนะคะถ้าคิดว่าเก็บ10 ชั่วโมงรสชาติอะไรมันโอเคแล้วก็เก็บแค่10 ชั่วโมงก็ได้อันนี้ป้าเก็บมา20 ชั่วโมงจ้าเนื้อโยเกิร์ตก็จะเนียนๆนุ่มๆเหมือนพวกพุดดิ้งเตรียมกระชอนเตรียมกะละมังหรืออ่างใบใหญ่ๆไว้วางผ้าขาวบางลงไปอุปกรณ์พวกนี้ป้าลวกน้ำเดือดมาแล้วนะคะผ้าขาวบางก่อนใช้บิดให้แห้งๆหน่อยนะเทโยเกิร์ตลงผ้าขาวบางที่ลวกแล้วจับผ้าขาวบางรวบขึ้นแล้วก็หาอะไรหนักๆทับด้านบนจากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา 1-2 คืนหรือจนกระทั่งได้ความแห้งที่ต้องการถ้าทับนานเกินไปเนื้อโยเกิร์ตจะแห้งกินแล้วจะฝืดคอแต่ถ้ามันเหลวเกินไปเมื่อเอามาปาดบนผลไม้เขาก็จะไม่ค่อยอยู่ทรงนะคะและนี่คือหน้าตาของกรีกโยเกิร์ตที่ป้าทำได้ค่ะเนื้อจะแน่นๆหนึบๆนะกินมากแล้วก็อร่อยด้วยนะเขาจะมีความเปรี้ยวนิดๆอยู่ในตัวลืมบอกไปเลยตอนที่เราทับโยเกิร์ตอะค่ะมันจะมีน้ำเหลืองๆหยดลงมาที่ด้านล่างน้ำในส่วนนี้บางคนก็เอาไปดื่มเอาไปปั่นกับน้ำผลไม้เอาไปหมักเนื้อสัตว์จะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะโยเกิร์ตก้อนเล็กๆเมื่อกี้ป้าลืมตัวค่ะกินเล่นหมดแล้วก็เลยทำใหม่อีกล็อตนึงล็อตนี้ป้าใช้นม2 ลิตรผสมกับโยเกิร์ต2 กระป๋องขั้นตอนการทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะน้ำหนักกรีกโยเกิร์ตที่ได้จากการใช้นม2 ลิตรโยเกิร์ต2 กระป๋องจะอยู่ที่ประมาณ500 กรัมบวกลบนิดหน่อยขึ้นกับว่าเราทำโยเกิร์ตแห้งมากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าแห้งมากน้ำหนักก็จะน้อยลงถ้าค่อนข้างแฉะน้ำหนักก็จะเยอะขึ้นเนื้อกรีกโยเกิร์ตที่ทำได้สามารถเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้ 2-3 วันถ้าเรามีการต้มนมในการทำก็อาจจะเก็บได้นานขึ้นระยะเวลาในการเก็บรักษาขึ้นกับหลายปัจจัยนะคะเช่นความเย็นของตู้เย็นความสะอาดในขั้นตอนการทำถัดมาทำการประกอบร่างกรีกโยเกิร์ตกับผลไม้กันค่ะผลไม้ที่ป้าเตรียมไว้วันนี้จะมีสตรอเบอรี่ลำไยองุ่นแอปเปิลแล้วก็บลูเบอร์รี่ผลไม้ต่างๆปรับเปลี่ยนเองได้ตามชอบที่ป้าเห็นต่างประเทศทำบางคนเขาก็ใช้เป็นพวกขนุนแคนตาลูปอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะก่อนใช้งานให้นำผลไม้ไปล้างแล้วก็สับให้แห้งเริ่มที่ผลไม้ตัวแรกองุ่นผ่าองุ่นแบ่งครึ่งใช้ช้อนหรือพายเล็กๆตักกรีกโยเกิร์ตมาป้ายวางองุ่นอีก1 ซีกประกบใช้ช้อนหรือพายเล็กๆปาดตัวกรีกโยเกิร์ตส่วนเกินออกเสร็จแล้วต่อที่ตัวที่2น้องแอปเปิลลูกจิ๋วๆตัวนี้เขาเขียนว่าแอปเปิลเจ้าหญิงแมคโครโลตัสมีขายนำแอปเปิลมาตัดหัวท้ายส่วนหัวที่ตัดออกอย่าทิ้งนะคะเดี๋ยวเก็บมาประกบทีหลังเพื่อความสวยงามใช้ปลายช้อนเจาะแล้วก็คว้านเอาแกนตรงกลางออกใครถนัดใช้มีดคว้านใช้มีดคว้านก็ได้นะคะน่าจะช้ำน้อยกว่านี้คว้านเสร็จแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้สักครู่ส่วนหัวที่ตัดออกก็เอามาแช่น้ำเกลือไว้ด้วยนะจ๊ะจากนั้นนำขึ้นมาสับให้แห้งบีบกรีกโยเกิร์ตลงไปตรงรูที่เราเจาะไว้เอาหัวด้านบนมาประกบตัวไหนเป็นของลูกไหนลิงกันเอาเองนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อกันที่ลำไยนำลำไยมาแกะเปลือกด้านบนออกเล็กน้อยใช้ปลายช้อนขวานเมล็ดแกะเปลือกลำไยออกจากนั้นบีบตัวกรีกโยเกิร์ตลงไปด้านในถ้ามีส่วนเกินโผล่ออกมาก็ปาดออกได้ถัดมาสตรอเบอรี่ล้างซ้ำให้แห้งตัดขั้วออกตัวสตรอเบอรี่ถ้าเปรี้ยวแนะนำให้กินคู่กับน้ำผึ้งนะคะผ่าสตรอเบอรี่แบ่งครึ่งปาดกรีกโยเกิร์ตไว้ด้านในทำเหมือนกับตัวองุ่นเลยจ้านำสตรอเบอรี่อีก1 ซีกวางประกบปาดเอาส่วนเกินถ้าไม่ชอบแนวนี้หั่นตามแนวขวางแล้วค่อยปาดกรีกโยเกิร์ตก็ได้ค่ะอันนี้ปรับเองได้ตามชอบสำหรับบลูเบอร์รี่ล้างสับให้แห้งวางลงไปที่พื้นจากนั้นบีบกรีกโยเกิร์ตทับด้านบนวางบลูเบอร์รี่ทับบนกรีกโยเกิร์ตกดให้ติดกัน
เสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวมาบรรจุลงกล่องนะคะกล่องที่ป้าใช้วันนี้จะเป็นขนาด500 ml แล้วป้าก็จะเตรียมน้ำผึ้งใส่กระปุก1ออนซ์ไว้ด้วยค่ะ1กระปุกใส่น้ำผึ้งประมาณ30 กรัมน้ำผึ้งอันนี้ไม่แพงนะป้าซื้อมาตกขวดละประมาณ70เองมั้งนำถ้วยมาปูกระดาษฟู้ดเกรดแล้วป้าก็จะตัดถุงแกงวางรองลงไปด้วยเพื่อไม่ให้กรีกโยเกิร์ตมันเลอะกระดาษนะคะวางน้ำผึ้งลงไปตรงกลางตามด้วยผลไม้ต่างๆให้ไม้จิ้มไปด้วยก็ได้แต่จริงๆใช้มือหยิบกินสะดวกกว่าทำแล้วให้เก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ตลอดเวลาแนะนำให้กินให้หมดภายใน 1-2 วันเพื่อความสดใหม่ของผลไม้ต่อที่ต้นทุนวัตถุดิบกรีกโยเกิร์ต1สูตรต้นทุนวัตถุดิบอยู่ที่130 บาทได้กรีกโยเกิร์ตหนักประมาณ500 กรัมต้นทุนผลไม้ที่ป้าซื้อมาหารออกมาแล้วได้เท่านี้เนื่องจากป้าซื้อจากตามแมคโครโลตัสนะคะซื้อราคาปลีกราคาก็เลยจะแรงนิดนึงใครจะทำขายจริงจังซื้อราคาส่งซื้อจากตลาด4มุมเมืองอะไรแบบนี้ต้นทุนตรงนี้จะลดลงไปเยอะมากๆต้นทุนวัตถุดิบต่อกล่องแบบในรูปต้นทุนจะอยู่ที่กล่องละ73 บาทอย่างที่บอกนะคะถ้าซื้อผลไม้ตามตลาดส่งราคาจะถูกกว่านี้เยอะมากๆต้นทุนที่คิดให้ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะนู่นนี่นั่นขายกล่องละกี่บาทดีป้าไม่อยากบอกเลยค่ะข้อนี้เพราะว่าราคาผลไม้มันไม่เท่ากันนะคะแต่ละคนสมมุติว่าราคาวัตถุดิบเนี่ยเท่ากับป้าเป๊ะเลยถ้าเป็นป้าคงขายกล่องละ129 139มั้งป้าเวอร์มากแพงไปมากขายกล่องละ100ได้หรือเปล่าถ้าได้ผลไม้มาราคาถูกกว่านี้จะขายกล่องละ100ก็ได้ค่ะแต่ใดๆก็คือในเรื่องของราคาขายแนะนำให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเองบวกกำไรที่พอใจแล้วค่อยตั้งราคาขายนะจ๊ะป้าหนูขี้เกียจทำกรีกโยเกิร์ตเองซื้อเขามาได้หรือเปล่าได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่ากรีกโยเกิร์ตที่ซื้อมามีความเหนียวความหนึบที่ไม่พอแนะนำว่าให้เทใส่ผ้าขาวบางแล้วหาอะไรหนักๆทับเหมือนกับที่ป้าทำให้ดูในคลิปหรือจะใช้ที่กรองกรีกโยเกิร์ตแบบนี้ก็ได้แต่ที่ป้าซื้อมามันจะเหมาะกับกรีกโยเกิร์ตปริมาณที่ไม่มากนักนะคะตัวนี้ที่ป้าทดลองใช้เนี่ยเขาก็สามารถกรองกรีกโยเกิร์ตได้แต่บางทีมันจะมีน้ำเวย์ค่ะแยกออกมาอยู่ที่ด้านบนด้วยก็ให้เทออกเด้อให้ดูนี่คือกรีกโยเกิร์ตที่ป้าเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ประมาณ1 วันนิดๆจริงๆมันจะมีน้ำเวย์เจิ่งๆอยู่ที่ด้านบนด้วยนะคะแต่ว่าป้าเทออกไปแล้วอันนี้ป้าใช้กรีกโยเกิร์ตจากกระป๋อง250 กรัมค่ะหลังกรองแล้วได้น้ำหนักกรีกโยเกิร์ตที่หนึบๆเนี่ยประมาณ100 กรัมพอดีป้ามีตัวผงสตรอเบอรี่อยู่ค่ะเดี๋ยวจะลองใส่ลงไปในกรีกโยเกิร์ตนะตัวผงสตรอเบอรี่ป้าใช้เป็นตัวนี้นะคะใครไม่ชอบสตรอเบอรี่ลองเปลี่ยนเป็นรสอื่นๆก็ได้หรือว่าจะใช้พวกแยมใส่ลงไปก็น่าจะได้อยู่เด้อสำหรับกรีกโยเกิร์ต100 กรัมป้าจะใส่ผงสตรอเบอรี่ลงไปประมาณ1 ช้อนโต๊ะหรือ9 กรัมจากนั้นคนๆผสมให้เข้ากันผลออกมาสีสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆใช้ได้เลยจ้าพอลองเอามาปาดใส่ผลไม้ก็สีสวยน่ารักน่ากินดีนะคะสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีจ้า